ปัจจุบันนี้เราพบว่ามีเด็กประเภทหนึ่งที่มีลักษณะการพูดหรือทักษะการสื่อสารการพูดคุยนั้นเป็นไปตามวัยพูดได้ตามปกติไม่มีปัญหาเรื่องของการพูดล่าช้ากว่าวัยและสามารถพูดคุยได้ตามปกติเลยหากได้อยู่กับคนที่คุ้นเคยหรือว่าอยู่กับคนในครอบครัวแต่เมื่ออยู่กับสถานที่บางสถานที่เขากลับเลือกที่จะเงียบเช่นอยู่กับคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าอยู่ตามโรงเรียนเขาอาจจะเลือกที่จะเงียบเหมือนกับเป็นใบ้ไม่พูดอะไรเลยทั้งที่จริงการเรียนรู้หรือว่าความเข้าใจทุกอย่างเขาปกติหมดเพียงแค่เขาเลือกที่จะไม่พูดบางทีเด็กคนนี้อาจจะมีภาวะบางอย่างที่เป็นกลุ่มอาการหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มอาการวิตกกังวลที่เราเรียกว่า selective mutism หรือว่ากลุ่มอาการโรคที่เลือกที่จะเงียบหรือว่าเลือกที่จะพูดเฉพาะบางสถานที่หรือบางสถานการณ์ครับสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกลุ่มอาการกลุ่มหนึ่งเนาะซึ่งกลุ่มอาการนี้เราเรียกว่ากลุ่ม selective mutism เป็นกลุ่มอาการที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มอาการโรคทางจิตเวชในกลุ่มวิตกกังวลเนาะซึ่ง selective mutism เนี่ยไม่มีภาษาไทยไม่มีชื่อโรคภาษาไทยเนาะคือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็แปลประมาณว่าโรคเลือกที่จะเงียบเฉพาะบางสถานการณ์หรือว่าเลือกที่จะเงียบเฉพาะบางกลุ่มเนาะก็คือ selective mutism แหละก็คือโรคเลือกที่จะเงียบอะว่าง่ายๆเนาะคือเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยก็คือมีผู้ปกครองได้สอบถามผมเข้ามาเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกเขาที่มีลักษณะแปลกๆแล้วเป็นลักษณะที่มันดูแล้วมีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายกลุ่มอาการนี้ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปพบกับจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นทีนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าผมจะทำคลิปโรคนี้ดีไหมเพราะด้วยความที่ว่า selective mutism เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นโรคทางพัฒนาการเนาะไม่ได้เป็นกลุ่มอาการโรคที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการไม่เหมือนกับ autistic ไม่เหมือนกับ LD ไม่เหมือนกับสมาธิสั้นอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะอยู่นอกเหนือขอบข่ายของผมไปนิดหนึ่งก็เลยตัดสินใจอยู่ว่าจะทำดีไหมสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจว่าทำเพราะด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้เด็กเป็นกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับนะ selective mutism เนี่ยเป็นกันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในทางเดียวกันเนี่ยเราก็ถือว่าเรามาทางสายจิตวิทยาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ครอบคลุมถึงพฤติกรรมเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็ทางสายการศึกษาพิเศษก็ถือว่าครอบคลุมด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยพูดตรงๆว่าสายการศึกษาพิเศษก็เริ่มรู้จัก selective mutism มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนะเพราะด้วยความที่ว่าเด็กเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของการเรียนเนาะเข้ามาเกี่ยวครูการศึกษาพิเศษก็จะต้องใช้เทคนิคทางการศึกษาพิเศษในการประกอบการเรียนการสอนเด็กกลุ่มนี้ซึ่ง selective mutism ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ถือว่าเป็นกลุ่มเด็กพิเศษแต่ว่าถือว่าเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าเด็กทั่วไปเหมือนกันก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเรามาทำความรู้จักกับ selective mutism กันในคลิปนี้กันครับนะคืออย่างนี้ผมอธิบายแบบนี้ก่อนว่าปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่พอพูดถึงกลุ่มอาการโรคทางจิตเวชเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่เราจะรู้จักกันเนี่ยเราจะรู้จักโรคอะไรครับเราจะรู้จักอันดับหนึ่งเลยซึมเศร้านะครับอันนี้คนพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็ไบโพล่าเนาะคนจะรู้จักกันเยอะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มอาการอื่นเช่นโรคทิสนะครับหรือว่าโรคย้ำคิดย้ำทำอะไรแบบนี้หรือว่าโรคเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่เราเรียกว่า personality disorder ครับอะไรแบบนี้แล้วก็โรคอื่นๆอีกนะครับมันมีอีกหลายโรคเนาะแต่พอพูดถึง selective mutism เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักหรือว่าไม่ค่อยมีใครได้ยินแต่ในเมื่อปัจจุบันนี้เด็กเป็นกันเยอะนะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ในวัยเด็กก็ได้มันอาจจะเป็นในวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มอาการวิตกกังวลอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นได้หมดครับนะแต่ว่าเราจะพบว่าในเด็กเล็กก็เริ่มเป็นกันแล้วในเด็กปฐมวัยก็เริ่มเป็นกันแล้วเนาะก็เลยขออนุญาตมาพูดในคลิปนี้แล้วกันทีนี้ผมขอพูดถึงภาพรวมของ selective mutism ก่อนแล้วกันนะว่าก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มอาการกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะที่ตัวคนคนนั้นมีทักษะการพูดและการสื่อสารที่ปกติพูดคุยรู้เรื่องตามปกติพูดเก่งพูดอะไรได้ตามปกติทุกอย่างปกติหมดเลยเวลาอยู่กับคนรู้จักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็จะพูดได้ตามปกติสื่อสารได้ตามปกติไม่มีอะไรแต่พอไปอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่รู้จักกลุ่มคนที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าไปอยู่สถานที่ใหม่ๆก็อาจจะมีการเงียบไม่พูดอะไรเลยเหมือนกับเป็นใบ้อะครับไม่พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยไม่เอะปากพูดอะไรเลยทั้งที่ทุกอย่างปกติหมดแต่เลือกที่จะไม่พูดเนาะซึ่งมันก็รากมันมาจากอาการวิตกกังวลแหละครับนะมันอยู่ในกลุ่มวิตกกังวลไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รากมันก็มาจากอาการวิตกกังวลเนาะมันก็เลยแบบทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภาวะความกังวลบางอย่างทำให้เขาไม่พูดได้อะไรแบบนี้ครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกและทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับ selective mutism ครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้จะพูดถึงแค่ภาพรวมเท่านั้นเนาะเพราะว่าพูดตรงๆว่ามันก็อยู่ในกลุ่มของอาการกลุ่มโรคทางจิตเวชกลุ่มอื่นๆที่มันไม่อยู่ในขอบเขต
ของผมที่มาสายศึกษาด้านเกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษโดยตรงเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ขอเจาะลึกแล้วกันแต่ว่าอยากจะพูดเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักและเข้าใจและเอาเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นเฉยๆครับเรามาเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มอาการของ selective mutism กันครับนะอย่างที่ผมได้พูดไปครับว่า selective mutism เนี่ยไม่มีชื่อภาษาไทยเพราะฉะนั้นถ้าแปลเนี่ยมันก็จะมีความหมายประมาณว่าโรคเลือกที่จะเงียบเฉพาะบางกลุ่มหรือบางสถานการณ์หรือกับบางคนลักษณะมันจะเป็นแบบนั้นนะซึ่งตามคู่มือวิจัยโรคทางจิตเวช DSM-5 ครับก็ได้ระบุว่าอาการของ selective mutism เป็น subset หนึ่งของกลุ่มอาการวิตกกังวลหรือว่าง่ายๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในกลุ่มอาการวิตกกังวลซึ่งกลุ่มอาการวิตกกังวลเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่ม anxiety disorder นะครับก็จะเป็นกลุ่มอาการนี้แหละนะก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันให้เข้าใจเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะเด็กที่เป็น selective mutism เนี่ยจะมีลักษณะที่ทักษะการสื่อสารทุกอย่างจะปกติหมดทุกอย่างจะเป็นไปตามพัฒนาการหมดไม่มีเรื่องของพัฒนาการการพูดที่ล่าช้าอะไรแบบนี้นะครับคือทุกอย่างจะปกติหมดพูดคุยได้ตามวัยปกติทุกอย่างหมดไม่ใช่มีปัญหาด้านพัฒนาการนะครับว่าง่ายๆแต่เขาอาจจะมีลักษณะที่พูดคุยกับแค่บางคนเลือกที่จะคุยกับแค่บางคนแต่กับบางคนไม่พูดคุยอะไรเลยปิดปากเงียบเหมือนเป็นใบ้พูดไม่ได้สักคำซึ่งความเป็นจริงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะที่จะพูดคุยกับคนที่คุ้นเคยหรือคนที่รู้จักนะครับเช่นคนในครอบครัวเป็นต้นแต่พอไปอยู่กับสังคมที่ไม่คุ้นเคยเช่นเจอคนแปลกหน้าเจอเพื่อนบ้านไม่พูดไปอยู่ในสังคมโรงเรียนไม่พูดไม่ได้นะครับไม่พูดอะไรเลยแต่ว่าการเรียนรู้ทุกอย่างความเข้าใจทุกอย่างทางภาษาปกติหมดเนาะแต่ว่าไม่พูดนะอะไรแบบนี้ครับนะก็บางทีเนี่ยเด็กกลุ่มนี้จะใช้วิธีการสื่อสารด้วยวิธีอื่นแทนเช่นใช้ภาษากายในการสื่อสารผมก็เคยเห็นเด็กที่เป็น selective mutism เนี่ยเวลาอยู่กับโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะไม่พูดอะไรเลยเงียบเหมือนกับเป็นใบ้พูดไม่ได้สักคำแต่เขาจะใช้วิธีสื่อสารโดยใช้ภาษามือแทนหรือเขาอาจจะใช้วิธีชี้จิ้มตามรูปภาพเช่นจะเอาอันนี้เขาก็ชี้รูปภาพนี้อย่างเงี้ยครับแบบเนี้ยก็จะใช้วิธีการสื่อสารด้วยวิธีนี้แทนแต่พออยู่ที่บ้านปุ๊บพูดคุยได้ตามปกติพูดได้น้ำไหลไฟดับเลยนะจนกระทั่งอย่างครูที่โรงเรียนเนี่ยผมเคยเห็นเด็กคนหนึ่งเนี่ยครูที่โรงเรียนเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเข้าใจว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องพัฒนาการการพูดคิดว่าเขาพูดไม่ได้ครับว่าง่ายๆแต่พอแม่ของเขาเนี่ยอัดคลิปให้ดูว่าตอนอยู่บ้านเนี่ยพูดได้ยังไงโอ้โหคนละเรื่องเลยครับนะตอนอยู่บ้านเนี่ยพูดได้ตามปกติพูดได้น้ำไหลไฟดับอะไรพูดได้เหมือนกับคนเด็กทั่วๆไปเลยแบบนี้ครับนะแต่พออยู่โรงเรียนพูดไม่ได้สักคำเป็นใบ้อะไรแบบนี้ครับอะไรแบบนี้เนาะก็อันนี้ก็คือลักษณะที่ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆว่าส่วนใหญ่ selective mutism เนี่ยจะมีลักษณะที่จะเลือกที่จะเงียบเฉพาะบางกลุ่มซึ่งกลุ่มที่เขาเลือกที่จะเงียบก็คือกลุ่มที่เขาไม่คุ้นเคยเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่ากลุ่มที่เขาไม่รู้จักหรือว่ายังไม่ไว้ใจหรือยังไม่เชื่อใจพอหรือว่ายังรู้สึกวิตกกังวลอยู่ระดับหนึ่งอะไรแบบนี้ครับนะเพราะว่าอย่าลืมว่ารากของมันเนี่ยมันมาจากกลุ่มวิตกกังวลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาจากอาการวิตกกังวลแหละครับนะเลยทำให้เขาเนี่ยมีความกังวลในการพูดแล้วก็เลยไม่พูดเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะอันนี้ก็คือภาพรวมของกลุ่มอาการ selective mutism ที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ครับทีนี้เรามาดูเกณฑ์ในการวินิจฉัย selective mutism กันครับโดยเกณฑ์ของมันเนี่ยก็จะมีเรื่องของ1ล้มเหลวในการพูดในสถานการณ์ที่ต้องพูดในสังคม2ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จด้านการเรียนการทำงานและสังคม3มีอาการอย่างน้อย1เดือนโดยมิได้เป็นเดือนแรกของการเริ่มไปโรงเรียน4การล้มเหลวกับการพูดนั้นไม่ได้เป็นเนื่องมาจากการขาดความรู้ความเข้าใจความสะดวกใจและปัญหาด้านภาษาที่มาหนังสือจิตเวชศาสตร์รามาธิบดีสำหรับสาเหตุของ selective mutism สาเหตุเนี่ยเป็นไปได้หลายสาเหตุแล้วเราพบว่ายังไม่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนครับนะแล้วก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็นกลุ่มอาการที่ยังใหม่แล้วก็ยังมีงานวิจัยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบว่ามันมาจากปัญหาอะไรเนี่ยอันนี้ยังตอบได้ยากแต่ว่าที่ตอบได้คือมันอยู่ในกลุ่มอาการวิตกกังวลอันนี้ตอบได้เนาะตาม DSM-5 เขาก็ระบุนะว่าอยู่ในกลุ่มอาการวิตกกังวลทีนี้เนี่ยหนึ่งในสาเหตุที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะมีเรื่องของที่ว่าเด็กอาจจะเกิดการขาดความมั่นใจในช่วงปัญหาในช่วงวัย 3-5 ปีที่เป็นวัยกำลังเรียนรู้ด้านภาษาครับนะเช่นเด็กในวัย 3-5 ปีเนี่ยเป็นเด็กช่างพูดใช่ไหมอาจจะแบบเป็นลักษณะของเจ้าหนูจำไม่พูดนู่นพูดนี่ถามนู่นถามนี่ไปตลอดปรากฏโดนดุโดนว่าไม่ให้พูดให้เงียบอะไรแบบนี้โดนผู้ใหญ่ว่าห้ามไม่ให้พูดนะผู้ใหญ่ดุห้ามซึ่งมันก็จะขัดกับ
หลักพัฒนาการของเขาที่เป็นการเรียนรู้ด้านสติปัญญาที่เป็นการเรียนรู้เรื่องของภาษาอยู่ในช่วงนั้นแต่พอเขาโดนขัดโดนดุโดนห้ามโดนตีเมื่อมีการถามเยอะพูดเยอะปุ๊บเด็กก็เลยไม่พูดเลยแล้วก็รู้สึกว่าขาดความมั่นใจในการพูดกลัววิตกกังวลในการพูดนึกออกใช่ไหมพอแบบกำลังจะพูดก็โดนดุกำลังจะพูดก็โดนตีอย่างเงี้ยเด็กก็วิตกกังวลในการพูดก็เลยเกิดกลายเป็นว่าเป็นการลักษณะของกลุ่ม selective mutism ไปเลยครับก็คือพอโดนดุมากๆโดนตีมากๆหรือว่าโดนทำโทษมากๆปุ๊บเนี่ยก็เลยไม่กล้าพูดพอไม่กล้าพูดปุ๊บก็เลยไม่พูดเลยหลังจากนั้นก็เลยไม่พูดเลยก็อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง 3-5 ปีแล้วก็ยาวไปก็ได้หรืออาจจะมาเกิดตอนโตก็ได้นะครับอาจจะมาเกิดตอน8 ปีหรือว่าตอนวัยรุ่นก็ได้นะครับอันนี้มันไม่มีเรื่องของเกณฑ์อายุที่แน่นอนแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอตั้งแต่ในเด็กปฐมวัยหรือว่าในเด็กโตก็เจอได้เนาะก็ลักษณะของ selective mutism หนึ่งในสาเหตุก็อาจจะเกิดจากตรงนี้ก็คือโดนขัดขวางเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการพูดทำให้ไม่กล้าพูดเกิดความวิตกกังวลเมื่อต้องพูดก็เลยกลายเป็นว่าไม่พูดเลยแบบนี้ครับก็เลยเป็น selective mutism ไปเลยคือกังวลจนกระทั่งไม่พูดไปเลยครับนะอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่พอจะเป็นไปได้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของที่ว่าก็เราก็จะพบว่าบางครั้งเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็ถูกได้รับการเลี้ยงดูที่ดีทางพัฒนาการแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเกิด selective mutism ได้อยู่ดีซึ่งอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ไม่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรเช่นเดียวกันแต่มีความเป็นไปได้ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกลุ่มอาการโรคทางจิตเวชเนาะขึ้นชื่อว่ากลุ่มอาการนี้หนึ่งในสาเหตุที่พอเป็นไปได้ก็คือเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมปัจจัยเรื่องของ genetic นะครับหรือว่ายีนเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ครับว่าบางคนเนี่ยก็ถูกได้รับการเลี้ยงดูที่ถูกต้องตามพัฒนาการหมดแต่ว่าก็ยังเป็น selective mutism อยู่ดีเพราะว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรมของเขาที่อาจจะส่งผลให้เขามีปัจจัยเรื่องของกลุ่มอาการทางจิตเวชเรื่องของวิตกกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีเรื่องของกลุ่ม selective mutism เกิดขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ยกลุ่มนี้ก็สามารถดีขึ้นได้และช่วยเหลือกันได้นะครับแต่สิ่งแรกที่ต้องทำคือไปพบแพทย์ก่อนเนาะไปพบแพทย์ก่อนอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าไม่พบแพทย์เนี่ยอย่างน้อยวินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็การช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ถูกจุดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราพบเห็นว่าหากเด็กมีความเสี่ยงเป็นก็พบแพทย์ก่อนเลยครับส่วนวิธีในการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมองเรื่องของที่ว่าจะใช้วิธีการเสริมแรงเป็นหลักครับนะคือจะไปกระตุ้นเคาะเขาให้เขาพูดเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่เวิร์กนะครับไปกระตุ้นเขาให้เขาพูดเนี่ยคือถ้ายิ่งไปกระตุ้นอย่างนั้นบางทีเขาอาจจะยิ่งวิตกกังวลเข้าไปใหญ่ก็อาจจะยิ่งไม่พูดเข้าไปใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์บางที่เช่นอยู่ในโรงเรียนหรือว่าอยู่ในกับคนที่ไม่รู้จักก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกระตุ้นเขาให้เขาพูดขนาดนั้นแต่เราใช้วิธีที่ว่าทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเกิดแรงจูงใจครับในการที่จะมีความรู้สึกอยากพูดมากขึ้นเช่นการปรับสภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าการที่จะพอเด็กมีเรื่องของที่ว่าแบบกำลังจะแบบเหมือนกับเฮ้ยกำลังเงียบๆอยู่แต่แบบอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคือชวนคุยเยอะๆนะครับพอชวนคุยเยอะๆบางทีเด็กเกิดความรู้สึกที่มั่นใจมากขึ้นเขาก็อาจจะลดความกังวลแล้วก็อาจจะเริ่มที่จะเปิดปากพูดได้มากขึ้นนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเด็กเริ่มที่จะพูดได้บ้างแล้วการเสริมแรงการให้รางวัลอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดีมากไม่ว่าจะเป็นขนมนะครับเป็นรางวัลดาวก็ได้นะครับหรือว่าเป็นดาวตาประทับหรือว่าเป็นรางวัลดาวก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์เนาะอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นรางวัลอะไรก็ได้ที่เด็กชอบก็เป็นการเสริมแรงอย่างที่ได้ผลนะครับที่ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถเอามาใช้กับกลุ่ม selective mutism ได้ในการที่จะปรับพฤติกรรมให้เขามีการพูดมากขึ้นง่ายๆก็คือ selective mutism เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องพัฒนาการเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆคือเป็นเรื่องของความมั่นใจมากกว่าเป็นเรื่องของความวิตกกังวลที่ต้องลดน้อยลงมากกว่าพอกังวลน้อยลงมั่นใจมากขึ้นก็จะกล้าพูดมากขึ้นนะมันก็จะนำไปสู่การที่จะกล้าพูดในสังคมมากขึ้นกับคนใหม่ๆหรือสังคมที่เขาเคยไม่พูดมากขึ้นเนาะซึ่ง selective mutism เนี่ยอันนี้พูดตรงๆเลยว่าพอจากที่ผมเคยเห็นเด็กกลุ่มนี้เป็นนะครับก็คือพอเขาอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยปกติไม่พูดอยู่แล้วพอต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียนก็ยิ่งเป็นปัญหาอีกเพราะว่าเขาก็จะไม่พูดอะไรแบบนี้ครับนะก็เป็นไปได้ที่ก็จะต้องมีการเรื่องของการเสริมแรงกระตุ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเด็กก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือว่าเรียนรู้จากสิ่งที่เขาต้องได้รับผลกระทบจากการที่เขาไม่ทำสิ่งนั้นในเมื่อเขาเลือกที่จะไม่พูดเขาก็ต้องได้รับผลกระทบจากการที่เขาไม่พูดเขาต้องเรียนรู้เองครับเช่นหากต้องออกมาพูดพรีเซนต์งานหน้าห้องแล้วเขาเงียบไม่พูดสักคำเขาก็ต้องตกใช่ไหมเขาก็ต้องโดนหักคะแนนไป
ก็ต้องโดนหักครับนะและสุดท้ายเขาจะเรียนรู้เองว่าเมื่อเขาเห็นความสำคัญของคะแนนเขาก็จะรู้แล้วว่าไม่ได้แล้วต้องพูดบ้างอะไรแบบนี้บางทีต้องฝืนใจพูดหรือว่าบางทีต้องแบบลดความกังวลลดอะไรแบบนี้ในการที่จะลดความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องเริ่มที่จะพูดเองได้บ้างเพราะว่าถ้าจะไม่พูดเลยเขาก็จะโดนหักคะแนนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือบางครั้งเด็กก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือว่าเรียนรู้จากสิ่งที่เขาได้รับผลกระทบจากการที่เขาไม่ทำสิ่งนั้นนะเลือกที่จะไม่ทำก็ต้องได้รับผลอย่างนี้ไปเนาะแล้วก็สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือถามว่าเด็กกลุ่มนี้หายไหมเนาะคือด้วยความที่ว่ามันเป็นกลุ่มอาการโรคทางจิตเวชที่เกี่ยวข้องกับโรคทางอารมณ์อะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโรคทางความวิตกกังวลอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะเป็นเหมือนกับอารมณ์ซึมเศร้าอะก็คือมันอาจจะดีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับอาจจะแบบโตขึ้นก็ดีขึ้นได้แบบนี้เนาะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมีอะไรไปกระตุ้นหรือมีอะไรที่แบบทำให้เขาเกิดภาวะอารมณ์นั้นเขาก็อาจจะกลับมาเป็นได้อีกอะไรแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยตอบยากเหมือนกันว่าหายขาดไหมเพราะว่าจากข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มอาการเดียวกันกับกลุ่มวิตกกังวลเนาะหรือว่ากลุ่มซึมเศร้าก็คืออาจจะดีขึ้นได้แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ถูกกระตุ้นก็อาจจะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือว่ากลับมาคล้ายกับเดิมก็ได้แล้วก็รักษาให้ดีขึ้นได้อีกอะไรแบบนี้ครับนะหลักๆเป็นเรื่องของสภาพจิตใจและเรื่องของอารมณ์มากกว่าเป็นกลุ่มอาการทางนี้มากกว่าครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ตอบได้แน่ๆคือดีขึ้นได้แน่นอนถ้าพบแพทย์เนาะแล้วก็มีการกระตุ้นมีการช่วยเหลือผ่านนักจิตวิทยาหรือว่าผ่านครูการศึกษาพิเศษที่พอจะรู้ในจุดนี้อย่างเงี้ยครับก็จะช่วยเหลือกันได้เนาะคือ selective mutism เนี่ยอันนี้ต้องพูดก่อนว่าไม่จัดว่าอยู่ในกลุ่มอาการของเด็กพิเศษหรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะเพราะว่ามันไม่ใช่โรคทางพัฒนาการแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นกลุ่มโรคทางจิตเวชนะครับมันเป็นกลุ่มอาการโรคทางอารมณ์อะว่าง่ายๆเหมือนซึมเศร้าเหมือนไบโพล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันอยู่ในกลุ่มวิตกกังวลนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าเนาะส่วนเรื่องของการรักษาผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเราช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็บางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการจนกระทั่งไปถึงตอนโตได้เนาะบางคนเนี่ยคุณหมอนะที่ผมเคยคุยเขายกตัวอย่างให้ฟังว่าเราก็เห็นคนบางคนไหมที่แบบดูติดๆอะคือเหมือนกับว่าแบบเอ๊ะกับคนเนี้ยที่คนรู้จักเนี่ยเขาพูดคุยได้แบบน้ำไหลไฟดับคุยได้ตามปกติเลยน้ำไหลไฟดับแต่กับคนที่แบบคนใหม่ๆที่ไม่รู้จักเช่นอาจจะเป็นแฟนของเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยรู้จักกันคุยได้น้ำไหลไฟดับแต่พอเป็นแฟนเพื่อนมาปุ๊บไม่คุยกับแฟนเพื่อนเลยสักคำไม่ยุ่งกับแฟนเพื่อนเลยสักคำอะไรแบบนี้คือมันจะมีความต่างแบบสุดขั้วอยู่ว่าแบบกับคนนี้คุยได้ก็จะคุยได้ตามปกติแต่กับคนนี้ไม่คุยก็เงียบเหมือนว่าเป็นใบ้พูดกับคนนั้นไม่ได้เลยอะไรแบบนี้บางทีคนพวกนี้ไม่ได้เป็นคนติดหรอกแต่ว่าเขาเป็น selective mutism แต่ไม่ถูกรักษาอะไรแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยอาการพวกนี้มันก็หลงเหลือมาได้ถึงตอนโตถ้าหากว่าจะมีภาวะวิตกกังวลร่วมด้วยเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลุ่มอาการวิตกกังวลหรือ anxiety disorder เนี่ยมันมีหลายกลุ่มนะครับมันไม่ได้มีแค่ selective mutism อย่างเดียวมันอาจจะมีหลายกลุ่มมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ฝากบอกไว้ว่าพอพูดถึงกลุ่มอาการวิตกกังวลเนี่ยก็เข้าใจก่อนว่า selective mutism เป็น subset หนึ่งของกลุ่มวิตกกังวลแต่กลุ่มวิตกกังวลไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีแค่ selective mutism มันอาจจะเป็นกลุ่มอื่นๆก็ได้ครับนะก็ฝากบอกไว้ประมาณนี้แล้วกันครับนะก็ให้ทำความเข้าใจกันนะว่าพวกนี้ช่วยเหลือกันได้แล้วก็เทคนิคในการปรับพฤติกรรมก็คล้ายๆกันเนาะก็คือจะเป็นเรื่องของการเสริมแรงแล้วก็เรื่องของการได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เขาลงมือทำโดยที่มันไม่เป็นผลดีเขาก็ต้องเรียนรู้จากผลกระทบสิ่งนั้นอะไรครับนะอันนี้ก็จะเทคนิคคล้ายๆกันเรื่องของการปรับพฤติกรรมพื้นฐานครับนะก็จะเป็นเรื่องของการแบบวิเคราะห์พฤติกรรมแล้วก็ปรับพฤติกรรมในทางจิตวิทยาเนาะก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าหากเราพบว่าลูกของเราลูกศิษย์เราหรือว่าเด็กคนไหนก็ตามเนาะหรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะเริ่มโตก็ได้เนาะหากเขามีความที่ผิดปกติอะไรบางอย่างหรือว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาผิดปกติไหมแต่เรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนทั่วไปมันจะมีความรู้สึกแบบเอะใจอะไรบางอย่างแบบมันจะมีความรู้สึกแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยแบบเอะใจอะไรบางอย่างเนาะก็ควรไปพบแพทย์ได้เลยนะครับควรไปพบแพทย์พัฒนาการนะครับจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ก็จิตแพทย์ผู้ใหญ่ใช่ไหมก็ไปพบได้เลยครับนะไม่จำเป็นต้องรอนะครับนะไม่จำเป็นต้องแบบเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าสงสัยเก็บความสงสัยไว้ไม่จำเป็นนะครับรีบไปพบรีบไปรักษานะครับมันจะได้รับการรักษาแล้วก็ได้รับการปรับพฤติกรรมให้ดียิ่งขึ้นนะครับและให้อยู่ในสังคมให้ได้มากยิ่งขึ้นคือสุดท้ายเนี่ยถามว่ามันเป็นปัญหาขนาดนั้นไหม selective mutism เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นหรอกเพียงแค่ว่ามันอาจจะมีปัญหาต่อการเข้าสังคมได้เนาะเพราะว่าในเมื่อบางสังคมคุณเลือกที่จะเงียบโดยที่ไม่พูดสักคำเป็นใบ้ไปเลยเนี่ยถ้าที่จริงคุณมีความสามารถในการพูดปกติหรือทักษะการพูดการสื่อสารปกติ
มันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเข้าสังคมได้ครับนะเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องได้รับการรักษานะควรจะได้รับความปรับเรื่องของการปรับพฤติกรรมครับนะก็เลยแนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่หากรู้สึกว่าเอะใจเอ๊ะไม่น่าเหมือนคนอื่นไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเลยอะไรแบบเนี้ยไม่เหมือนเด็กทั่วๆไปเลยหรือว่าครูบางคนก็ฉันประสบการณ์สอนเด็กมาเยอะแล้วลูกศิษย์ฉันก็มีเยอะแต่คนนี้มันแปลกมันไม่เหมือนคนอื่นเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่จำเป็นต้องรอครับสามารถพูดคุยกับผู้ดูแลเพื่อจะพาไปพบแพทย์ได้เลยนะครับนะส่วนเทคนิคการพูดนี่อันนี้มันมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มันมีหลายแบบเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ครูจะต้องพูดกับผู้ปกครองยังไงในการไปพบกับแพทย์เนี่ยอันนี้ก็มีความยากระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะมีหลายรูปแบบนะเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะมาพูดให้ฟังกันครับนะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คืออยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องของการที่เกี่ยวกับการสื่อสารเนาะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะสับสนระหว่าง selective mutism กับบุคลิกภาพแบบ introvert กับ selective mutism กับกลุ่มอาการ autistic ก็อธิบายสั้นๆแล้วกันว่าถ้า selective mutism กับกลุ่มอาการ introvert ก็ไม่เหมือนกันครับนะ introvert ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรเลยเป็นแค่บุคลิกภาพอย่างหนึ่งที่เป็นคนชอบเก็บตัวไม่ค่อยชอบเข้าสังคมพลังงานในการเข้าสังคมเนี่ยน้อยเวลาเข้าสังคมจะรู้สึกเหนื่อยล้าอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยชอบเข้าสังคมแต่เขาไม่มีปัญหาอะไรไงก็คือเป็นแค่บุคลิกที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมแค่นั้นเองแต่ selective mutism เนี่ยก็คือไม่ใช่บุคลิกภาพเป็นกลุ่มอาการวิตกกังวลซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งของโรคทางจิตเวชนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามมันต่างกันละเพราะฉะนั้น selective mutism เนี่ยก็คือเป็นแค่ว่าเป็นกลุ่มอาการวิตกกังวลเมื่อต้องเจอคนแปลกใหม่วิตกกังวลพูดไม่ได้ไม่กล้าพูดละก็เลยไม่พูดไม่มีความมั่นใจเลยไม่พูดอะไรแบบนี้ครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าส่วน selective mutism กับ autistic โดยเฉพาะกลุ่ม autistic ระดับอาการเล็กน้อยนะหรือกลุ่ม autism spectrum disorder ASD เนี่ยต่างกันอย่างไรนะเพราะว่ามีคนถามเหมือนกัน ก็เลยขอพูดสั้นๆในคลิปนี้เลยว่ามันมีความต่างกันตรงที่ว่าselective mutism เป็นแค่กลุ่มอาการโรคทางจิตเวชเกี่ยวกับอารมณ์แต่ว่าพัฒนาการต่างๆเขาปกติแต่ autism เนี่ยจะเป็นโรคทางพัฒนาการที่มีปัญหาเรื่องของทักษะภาษาและการสื่อสารมีปัญหาเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นแล้วก็มีปัญหาเรื่องของทักษะสังคมและปฏิสัมพันธ์ทางสังคม3ด้านเนาะเพราะฉะนั้นเกณฑ์หนึ่งที่มันจะดูคล้ายๆกันที่มันอาจจะแบบดูแล้วจะงงๆได้ก็คือถ้าเรามองเรื่องของ autism หรือ autistic เนี่ยมันจะติดเรื่องหนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องภาษาและการสื่อสารอาจจะมีทักษะการสื่อสารทางภาษาที่ล่าช้ากว่าวัยได้พูดได้น้อยกว่าวัยได้แบบนี้พูดได้สั้นๆห้วนๆอะไรแบบนี้พูดได้ช้ากว่าวัยหรือที่เราเรียกว่า delay speech นะครับก็คือพูดได้ล่าช้ากว่าวัยแบบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งที่มันจะคงที่ไม่ว่าจะไปอยู่สถานการณ์ไหนอยู่กับใครมันก็จะพูดได้ช้ากว่าวัยหมดเนาะหากเขามีอายุ4ปีอายุจริง4ปีแต่พัฒนาการทางภาษาเขาเท่ากับ2ขวบครึ่ง4ขวบกับ2ขวบครึ่งไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครเขาก็จะมีความสามารถทางภาษาแค่2ขวบครึ่งเพราะภาษาเขาดีเลย์นึกออกไหมครับพัฒนาการภาษาเขาดีเลย์เขาก็จะเป็น2ขวบครึ่งไปตลอดแต่ selective mutism เนี่ยพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารปกติครับไม่มีอะไรเลยตามเกณฑ์ปกติเลยนะเพราะมันไม่ใช่โรคทางพัฒนาการมันจึงไม่มีปัญหาแต่เมื่อใดก็ตามที่อยู่กับคนไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเงียบไม่พูดเหมือนเป็นใบ้บางสถานการณ์เป็นอย่างนั้นเงียบไม่พูดเหมือนเป็นใบ้แต่กับคนที่คุ้นเคยเช่นคนในครอบครัวพูดได้ตามปกตินี่คือความแตกต่างกันนะครับก็จะมองคนละมุมกันเนาะมันคนละอย่างกันเลยครับด้วยโครงสร้างของนิยามมันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับนะนิยามกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มอาการวิตกกังวลเป็นนิยามที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มโรคทางอารมณ์ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นนิยามของกลุ่มออทิซึมก็คือกลุ่มโรคทางพัฒนาการที่มีปัญหาด้านพัฒนาการที่ดีเลย์และช้ากว่าวัยเพราะฉะนั้นนิยามมันคนละอย่างกันอยู่แล้วครับก็พูดประมาณนี้แล้วกันครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้ทุกคนเข้าใจและรู้จักกับ selective mutism มากขึ้นเนาะแล้วก็ขอพูดภาพรวมประมาณนี้แล้วกันครับนะส่วนรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยอันนี้แนะนำว่าไปพบแพทย์นะครับนะแล้วก็อาจจะให้พูดคุยกับแพทย์เป็นการส่วนตัวเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีรายละเอียดเชิงลึกที่มันแตกต่างกันในแต่ละบุคคลครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพี่สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ